여러분들이 우리가 성경을 읽었지만 เราอ่านพระคัมภีร์ไปแล้ว 진짜 여러분들 이게 이해가 됩니까? เข้าใจไหมครับอ่านไปเข้าใจไหมครับ 읽긴 읽었는데 여러분들 이해가 되세요? เราอ่านไปแล้วเข้าใจไหมครับ 이 말씀을 읽고 세상에서 이해하는 사람 그렇게 많지 않아요. จริงๆคนที่อ่านพระคัมภีร์แล้วอ่านเข้าใจในโลกมีไม่เยอะนะครับ 출라랑콘 교수님한테 가가지고 เอาไปหาศาสตราจารย์ที่จุฬาลงกรณ์ 이거를 딱 보이고 이게 뭔지 설명해 주세요. 할 수 있을 것 เอา 같아요? ข้อพระคัมภีร์นี้ไปให้เขาอ่านแล้วบอกเขาว่าอธิบายให้ผมฟังหน่อยคิดว่าเขาจะอธิบายให้เราฟังได้ไหม 국회의원한테 가가지고 이거 보여주고 이거 우리 아이들한테 설명 좀 해주세요. 할 수 있을 것 หรือ 같아요? ไปหาสสแล้วบอกสสว่าอธิบายให้เด็กเราฟังหน่อยคิดว่าเขาอธิบายได้ไหมครับ 이거를 설명할 수 있는 사람들이 있어요. แต่มีคนที่อธิบายได้อยู่ครับ 누구냐? คือใคร 새 생명을 얻은 자. คนที่ได้รับชีวิตใหม่ 왜냐? ทำไม 이 말씀은 생명의 말씀이기 เพราะ 때문에 พระวจนะนี้เป็นพระวจนะแห่งชีวิต 생명의 말씀은 생명을 가진 자만 이해할 수 있고 전할 수 있는 거예요. ผู้พระวจนะแห่งชีวิตนั้นมีเพียงแค่ผู้ที่ถือครองพระชีวิตเท่านั้นที่จะเข้าใจและถ่ายทอดได้ 여러분 여기에 여러분들이 앉아 있다는 이 자체가 이게 쉽게 생각하면 안 ทุกท่านครับ 돼요. การที่เราสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายครับ 여러분들 개인에게 기적이 일어난 เพราะมัน 거예요. คือการที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราแต่ละคนส่วนตัว 이 말씀을 듣는 자리에 있다는 것이 여러분들 시작이 돼야 การ 되니까요. ที่เรานั่งอยู่ในที่ที่สามารถฟังพระวจนะได้นี่คือจุดเริ่มต้นของเราครับทุกท่าน 내가 어떻게 말씀을 들을 수 있는 자리에 있게 됐느냐 이거예요. หมายความว่าเรามาอยู่ในที่ที่ฟังพระวจนะได้อย่างไร 이게 시작이에요. นี่แหละจุดเริ่มต้น 어느 날 여러분들이 이 말씀이 내게 귀에 들린다? วันหนึ่งพระวจนะนี้เรากลับได้ยินด้วยหู 여러분 나중에 알 수 있어요. 이게 최고의 อนา 능력이라니까요. คตเราจะรู้จริงๆครับว่านี่คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 세상에 아무리 실력 있고 능력 있어도 이 말씀을 알아듣지 못하면 เพราะว่าไม่ว่าเราจะมีความสามารถความอำนาจหรือความมั่งคั่งในโลกที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่สามารถฟังพระวจนะได้ 그 능력과 실력은 있다가 없어지는 ความ 거예요. สามารถและอำนาจนั้นจะคือสิ่งที่จะอยู่เพียงชั่วคราวและหายไป 이 생명의 말씀을 알아듣지 못하고 있는 능력과 실력은 오히려 그것 때문에 나중에 자신이 망하고 다른 사람을 힘들게 할 수도 เพราะ 있다니까요. ความสามารถและอำนาจที่มีโดยปราศจากการรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาจะล้มเหลวและทำให้ตัวของเขาและคนรอบข้างลำบากเพราะการที่มีสิ่งเหล่านั้นโดยปราศจากพระวจนะ 여러분이 체험을 해봐야 돼요. ทุกท่านเราต้องมีประสบการณ์ครับ 뭘 체험을 해야 ป 되느냐? ระสบการณ์กับอะไร 여러분 세상은 너무 볼 게 많지요? ทุกท่านครับในโลกมีสิ่งที่ให้มองเยอะขนาดไหนครับ 이 수많은 넓은 세상을 어떻게 다 볼 수 ใน 있을까요? แผ่นดินที่ใหญ่ขนาดนี้เราจะสามารถมองได้ทั้งหมดได้อย่างไรครับ 아직 여러분들 입장에서 안 가본 나라들도 ใน 많은데 มุมของเรามีประเทศที่เราไม่เคยไปตั้งเยอะแยะ 여러분들은 세상에 한 군데서 그냥 사는 건데 เราแค่ใช้ชีวิตอยู่ในส่วนหนึ่งของแผ่นดินโลก 이 넓은 세상을 ในโลกที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ 그다음에 과거, 현재, 미래를 และมากไปกว่านั้นมีทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต 여러분들이 전체적으로 다 할 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะรู้ทั้งหมดนี้คืออะไร 여러분이 이 세 단어를 이해하는 거야. คือการที่เราเข้าใจ3คำนี้ครับ 이 단어가 이게 무슨 뜻인지를 여러분들이 이해하면 ถ้าเราเข้าใจว่า3คำนี้มีความหมายอะไร 한 번도 안 가보고 ไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียว 한 번도 못 본 세상을 และโลกที่เราไม่เคยเห็นเลย 갔다 온 사람보다 더 잘 알아. เราจะรู้ดีกว่าคนที่เคยไปและเคยเห็นครับ 집중해서 ล 들어보라니까요. องฟังอย่างจดจ่อจริงๆครับทุกท่าน 하나님이 천지를 창조하셨어요. พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 이 세상을 창조하시고 พระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ 우리 인간을 และทรง 창조하셨다니까요. สร้างมนุษย์เรา 근데 하나님으로부터 창조된 사람 아담이 타락했어요. แต่มนุษย์คนแรกที่ชื่ออาดัมนั้นที่ถูกสร้างโดยพระเจ้านั้นกลับเสื่อม 타락이 뭐냐? เสื่อมคืออะไร 하나님이 아담과 약속을 했어. พระเจ้าสัญญากับอาดัม 약속의 내용은 เนื้อหาในการสัญญานั้น 간단해요. เรียบง่ายมากครับ 선악과를 따먹지 말라는 거예요. อย่ากินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 그 선악과를 따먹지 말라는 그 얘기가 목적이 아니라
약속을 지키려는 거예요. การที่อยากกินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่กินหรือไม่กินแต่มันอยู่ที่การรักษาสัญญา 그럼 하나님이 만들어 놓은 이 땅의 모든 것은 아담 네가 네 마음대로 하려는 ถ้า 거야. เป็นแบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างไว้อาดัมเจ้าทำตามใจชอบ 그게 약속이에요. นั่นแหละครับคือสัญญาที่ทำไว้ 그러니까 아담 입장에서 이 약속만 지키면 이 땅의 모든 거는 다 เพราะฉะนั้นในมุมของอาดัมถ้าอาดัมรักษาสัญญานี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อยู่ในแผ่นดินนี้ 원래는 하나님 건데 하나님이 아담한테 다 준 거라. จริงๆเป็นของพระเจ้าแต่พระเจ้าให้กับอาดัมทั้งหมด 와우. 아담이 주인이 주인. มันกลายเป็นว่าอาดัมกลายเป็นเจ้าของ 근데 아담이 แต่อาดัม 그 약속 하나를 못 지켰어. ไม่สามารถรักษาสัญญาหนึ่งนั้นได้ 그래가지고 ก็เลยกลายเป็นว่า 그 모든 것을 다 잃어버렸어요. สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง 그걸 두고 타락이 되는 거고 그걸 두고 죄라는 거야. และเราเรียกสิ่งนี้แหละครับว่าเสื่อมและบาป 그래서 죄는 아담이 졌는데 เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยอาดัมเป็นคนทำ 그 아담을 위해서 하나님이 대신 죄를 지어주시겠다고 또 약속하셨어. แต่เพื่ออาดัมที่ทำบาปลงไปนั้น พระเจ้ากลับบอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะทรงอภัยด้วยตัวพระองค์เอง 그게 여러분 구원이에요. นั่นแหละครับความรอด 성경은 이 세 가지 얘기라니까요. พระคัมภีร์พูดถึง3สิ่งนี้ครับการทรงสร้างความเสื่อมและความรอด 이걸 누가 체험을 했느냐? แล้วใครมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 아담이 체험했어요. อาดัมครับมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 이걸 체험한 사람은요. คนที่มีประสบการณ์กับสิ่งนี้นะครับ 실제적으로 이걸 체험한 사람은 아담이 아담. คนที่มีประสบการณ์กับความจริงในเรื่องนี้จริง ๆ คืออาดัมครับ 창조 때서부터 ตั้งแต่การทรงสร้าง 아담은 있었으니까. อาดัมมีตัวตนอยู่แล้ว 그 직접 하나님이 แล้ว 약속하셨으니까 พระเจ้าก็สัญญากับอาดัมด้วยตัวพระองค์เอง 타락도 체험했어. เขาก็เลยมีประสบการณ์กับการเสื่อมด้วยครับ 그 아담이 และอาดัมผู้นั้น 감사하게도 구원을 다시 받아서 สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือเขาได้รับความรอด 이 창조의 축복 속으로 다시 회복된 거예요. เขาได้รับการลื้อฟื้นพระพรแห่งการทรงสร้างอีกครั้ง 그 아담이 แล้วอาดัมผู้นั้นแหละครับ 사람이 사람. ที่เป็นมนุษย์ 이름이 사람이고 ชื่อแปลว่ามนุษย์ 이 사람이 사람의 대표예요. และเขาจึงเป็นตัวแทนของมนุษย์ 그러니까 사람은 เพราะฉะนั้นมนุษย์ 반드시 이걸 체험해야 사람인 거야. มนุษย์ต้องมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ถึงจะเรียกได้จริง ๆ ว่าเป็นมนุษย์ 여러분, ทุกท่านครับ 여러분들이 태국 사람이에요? เราเป็นคนไทย 태국의 왕이 다른 나라랑 같이 약속을 했어요? สมมุติว่ากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ยทำสัญญากับต่างประเทศ 앞으로 태국과 한국은 1년 동안 비자 없어도 왔다 갔다 해도 돼. ยกตัวอย่างเช่นไทยกับเกาหลีทำสัญญากันบอกว่าตลอด1 ปีนี้ไปประเทศไหนก็ได้ไปประเทศเกาหลีหรือมาประเทศไทยไม่ต้องมีวีซ่า1 ปี 태국 수상이 한국 대통령이 서로 사인했다. นายกไทยกับประธานาธิบดีเกาหลีเซ็นลงนามกัน 그럼 그게 한 사람 한 사람이 사인했지만 ถ้าเป็นแบบนั้นแน่นอนครับว่าการทำสัญญาระหว่าง1 คนกับ 1 คน 태국을 대표했고 한국을 대표했기 때문에 แต่ว่าเขาเป็นตัวแทนของประเทศไทยและเป็นตัวแทนของประเทศเกาหลี 태국 사람은 이걸 다 쫓아가야 돼. คนไทยทั้งหมดก็ต้องตาม 다른 나라 사람은 안 쫓아가도 돼. คนประเทศอื่นไม่มีความเกี่ยวข้องครับ 근데 태국 사람이면 다 쫓아가야 돼. แต่ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องตามกฎนี้ 하나님은요 아담을 사람의 대표로 세웠어요. พระเจ้าทรงให้อาดัมเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ 그래서 아담에게 이걸 체험시키셨어. แล้วให้อาดัมมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ 이유는 เหตุผลเพราะอะไร 모든 사람이 이거를 เพราะให้มนุษย์ทุกคนนี้ 체험하도록. ให้มีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 이걸 어떻게 체험해야 되냐? 그럼 아담은 이걸 체험했는데 아담의 후손들은 어떻게 체험해야 되느냐? นั้นอาดัมมีประสบการณ์กับสิ่งนี้แล้ว แล้วลูกหลานของอาดัมล่ะจะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้อย่างไร 순서만 바뀐 거예요. แค่ 순서만. เปลี่ยนลำดับเฉยๆครับ 하나님은 이렇게 순서를 이렇게 했는데 พระเจ้าไล่ลำดับจากการทรงสร้างความเสื่อมและความรอด 우리 인간이 이거를 체험하려면 แต่ถ้ามนุษย์จะมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 구원부터 받아야 돼. ต้องได้รับความรอดก่อนครับ 그러면 아 내가 전날 แล้ว 죄인이었구나. จะได้รู้ครับว่าอ๋อที่ผ่านมาเราเป็นคนบาป
구원받기 전엔 내가 죄인인지 몰라. ก่อนที่เราจะรับความรอดเราไม่รู้ครับว่าเราเป็นคนบาป 죄는 그냥 세상에서 안 들키는 게 죄야. แค่เข้าใจว่าการที่โลกไม่รู้นั่นคือการที่เราไม่บาป 진짜 죄가 뭔지를 모른다니까. บาปจริงๆคืออะไรไม่รู้ 그래서 세상에서 죄를 지으면 막 숨으려고만 해. แล้วก็พยายามที่จะซ่อนอย่างเดียว 여러분 그게 죄가 아니에요. สิ่งนั้นไม่เรียกว่าบาปนะครับ 진짜 죄는 이 창조를 모르는 게 บาป 죄라니까. จริงๆคือไม่รู้จักการทรงสร้างครับ 이걸 안 믿는 게 แต่ 죄라니까. การไม่เชื่อเนี่ยแหละคือบาป 저 구원받아야 죄가 뭔지 알아. ต้องได้รับความรอดก่อนถึงจะรู้ครับว่าบาปคืออะไร 죄가 뭔지 알아야 ต้องรู้ก่อนว่าบาปคืออะไร 하나님이 인간을 창조하신 거를 믿어지는 ถึง 기 จะ 시작하는 เชื่อ 거야. ได้จริงๆ ถึงการทรงสร้างของพระเจ้า 그걸 두고 우리가 하나님 보시기에 사람이라는 거야. นั่นแหละครับคือคนที่พระเจ้าเห็นว่าเป็นมนุษย์ 하나님은 사람과 함께 하신다니까요. พระเจ้าอยู่ร่วมกับมนุษย์ครับทุกท่าน 그 사람은 하나님으로부터 왔다가 하나님과 함께 하다가 하나님께로 가는 แล้ว 거라니까요. มนุษย์คืออะไรมนุษย์คือผู้ที่มาจากพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับพระเจ้าและกลับไปสู่พระเจ้า 여러분 이 사실을 ทุกท่านครับความจริงในเรื่องนี้ 교회 말고 다른 데서 가르쳐 주는 데가 있어요? มีที่อื่นสอนไหมครับนอกจากคริสตจักร 여러분 절대 절에서 안 가르쳐 주고 ทุกท่านครับที่วัดไม่สอน 학교에서 안 가르쳐 แล้ 준다니까요. วที่โรงเรียนก็ไม่สอน 이유는 เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ 그 사람들도 모르고 เพราะคนเหล่านั้นก็ไม่รู้ 그 사람들도 안 และ 믿으니까. พวกเขาก็ไม่เชื่อด้วย 근데 여러분이 하나님이라면 งั้นถ้าเราเป็นพระเจ้าล่ะ 이 세상에서 누구를 사랑하시고 누구와 함께하고 누구를 พระ 사용하시겠냐고요. เจ้าจะทรงรักใคร พระเจ้าจะทรงใช้ใคร และพระเจ้าจะทรงอยู่ร่วมกับใคร 여러분이 하나님이라고 생각을 ลองคิด 해보세요. ดูครับว่าถ้าเราเป็นพระเจ้า 여러분이 하나님이고 여러분이 이 세상을 창조하고 인간을 창조했다고 생각해 ลอง 보세요. คิดดูว่าเราเป็นพระเจ้าเราเป็นคนสร้างโลกเราเป็นคนสร้างมนุษย์ 뭐가 타락이고 뭐가 죄인지. แล้วอะไรคือบาปและอะไรคือเสื่อม 우리가 논리적으로도 이론적으로도 ใน 맞잖아요. ด้านทฤษฎีหรือในด้านตรรกะเรื่องนี้ก็ถูก 이게 여러분 굉장히 중요한 สิ่ง 거예요. นี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับทุกท่าน 이게 체험이 아니라 มันต้องไม่ใช่แค่ประสบการณ์ 이 땅에 체험한 것 중에 가장 큰 체험이요. แต่มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินโลกนี้ครับ 다른 건 체험 안 해도 돼. สิ่งอื่นไม่มีประสบการณ์ไม่เป็นไรครับ 이건 반드시 체험해야 แต่ 되는 เรื่ 거예요. องนี้ต้องมีประสบการณ์ 맞아요? ถูกไหมครับ 여러분 진짜 아멘 했더니 이건 기적인 거라니까요. ถ้าเราอาเมนจริงๆเนี่ยแหละครับปาฏิหาริย์ 기적이 일어난 거예요, เนี่ยแหละคือ 이거는. การที่ปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้น 이게 하나님의 능력으로 우리로 하여금 듣게 하신 거지. นี่คือโดยผ่านฤทธานุภาพของพระเจ้าพระเจ้าให้เราได้ยิน 우리의 노력으로 들을 수 있는 게 มันไม่ใช่สิ่ง 아니에요. ที่เราจะได้ยินโดยความพยายามของเราเอง 하나님은 이걸 깨닫게 하기 위해서 이 땅에 그리스도를 보내신 พระเจ้า 거라니까. ทรงประทานพระคิดให้บนแผ่นดินนี้เพื่อให้เราตระหนักในความจริงนี้ 그리스도가 하나님이라고 그냥 맞다 그냥 가신 게 พระ 아니에요. พระคริสต์เป็นพระเจ้าไม่ได้พระองค์แค่แวะมาแผ่นดินโลกแล้วก็จากไปไม่ใช่ 완벽한 인간으로 오셨다니까요. แต่พระองค์ทรงมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ 그래서 인간이 겪어야 되는 고통, 저주를 다 และพระ 받으셨다니까요. องค์ทรงรับคำสาปแช่งและความทนทุกข์ทั้งหมดที่มนุษย์ต้องได้รับ 그리고 부활하신 และ 거예요. พระองค์จึงเป็นขึ้นมาจากความตาย 그래서 오늘 우리가 이 본문을 통해서 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโดยผ่านพระวจนะคำในวันนี้นะครับ 여러분 예수님의 사역이에요. 예수님의 พันธ 사역. กิจของพระเยซูครับ 예수님이 이 땅에 오셔가지고 하시는 게 뭔지 아세요? สิ่งที่พระเยซูทรงเสด็จมาบนแผ่นดินนี้และทรงทำไว้คืออะไรรู้ไหมครับ 가르치시고 ทรงสั่งสอน 전파하시고 ทรงเป่าประกาศ 치유하셨어요. และทรงเยียวยาครับ 세 가지를 하셨다니까요. 오셔가지고. พระองค์ทรงทำสามสิ่งนี้ 그러니까 예수님이 하신 모든 게 이 안에 있어요. ทุก 다. สิ่งทุกอย่างที่พระเยซูทรงทำอยู่ในนี้หมดครับ 그래서 이 예수님이 가르친 이게 แล้วสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ 우리 교회의 사명이에요. กลายเป็นหน้าที่ของคริสตจักรอย่างเราครับ 우리 교회가 뭐예요? คริสตจักรคืออะไรครับ 이 예수 그리스도를 머리로 삼은 곳이 ส 교회예요. ถานที่ที่ให้พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะนั่นแหละคริสตจักรครับ 그럼 교회는 ถ้าเป็นแบบนั้นคริสตจักร 이거를 해야
교회예요. ต้องทำสิ่งเหล่านี้ถึงจะเรียกว่าคริสตจักร 교회라고 해놓고 이걸 안 하면 ปากบอกคริสตจักรแต่ไม่ทำ 교회가 แปลว่า 아니에요. ไม่ใช่คริสตจักรครับ 그럼 여러분들이 여기도 교회지만 여러분 개인이 이 사실을 그리스도로 깨닫고 이해하면 ถ้าเป็นแบบนั้นเราที่นี่ก็เป็นคริสตจักรเราส่วนตัวก็เป็นคริสตจักรถ้าเราเข้าใจความจริงในเรื่องเราเหล่านี้ โดยพระคริสต์จริง 여러분 개인이 교회예요. ๆ เราส่วนตัวเนี่ยแหละครับคริสตจักรจริง 이게 교회의 사명이면서 동시 전도 선교의 사역이에요. ๆ แล้วนี่เป็นหน้าที่ของคริสตจักรและในเวลาเดียวกันนี่คือพันธกิจของการทำพันธกิจต่างประเทศและการประกาศครับ 교회는 이걸 해야 되는데 그 내용 이거 뭘 위해서 이걸 가지고 이거 하는 거예요. 전도 선교. นั่นหมายความว่าคริสตจักรต้องถือครองสิ่งเหล่านี้ทำอะไรทำการประกาศและการทำภารกิจครับ 그 우리 교회 전체가 해야 되고 우리 개인이 해야 돼요. นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหมดที่เป็นคริสตจักรทำและเราส่วนตัวต้องทำด้วย 여러분들의 삶이 이 안에 있어야 돼요. เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราจึงต้องอยู่ในนี้ 여러분들의 삶의 목표가 เป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรานั้น 이 안에 있어야 돼요. ต้องอยู่ในนี้ครับ 맞아요? ถูกไหมครับ 그래서 여러분들이 가르치는 사람이 돼야 되니까 지금 배우는 거야. และเพราะเราจะต้องเป็นผู้ที่สั่งสอนผู้อื่น เราจึงต้องเรียนรู้ก่อน 내가 배워야 여러분 가르칠 거 เราต้อง 아니에요. เรียนก่อนเราถึงจะสอนคนอื่นได้ 배운 게 없는데 뭘 가르칠 거예요, ไม่ 여러분? ได้เรียนอะไรเลยและจะสอนอะไร 그래서 배우는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจึงเรียนครับ 뭘? 성경을. เรียนรู้อะไรเรียนรู้พระคัมภีร์ครับ 다른 건 다 배웠는데 성경을 안 배웠다? เรียนทุกอย่างไม่เรียนพระคัมภีร์ 나중에 그 사람은요 배운 게 없기 때문에 가르칠 게 없어요. คนนั้นนะครับเพราะเขาไม่เคยเรียนรู้เขาจึงจะไม่สามารถสอนคนอื่นได้ครับ 근데 여러분들이 성경을 แต่ 배우면 กลับกันถ้าเราเรียนพระคัมภีร์ 죽을 때까지 가르칠 수 있는 거예요. เราสามารถสอนได้จนวันตายเลยครับ 죽어가면서까지 가르칠 수 แม้ 있는 กระ 거예요. ทั่งความตายของเราก็ยังสอนคนอื่นได้ด้วย 아멘. อาเมนไหมครับ 그래서 여러분 배우는 거예요. 지금 시간표는 นั่นเป็นเหตุผลที่ตารางเวลานี้ของเราคือการเรียนรู้ 내가 배운 만큼 그걸 가지고 가서 마음껏 가르치는 거예요. ยิ่งเราเรียนรู้มากขนาดไหน เราก็จะถือครองสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยแหละในการสั่งสอนคนอื่น 그럼 이거 누가 배워야 되는 거예요? งั้นใครนะครับที่ต้องเรียนรู้ 돈 많은 사람은 안 배워도 돼? คนรวยไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้เหรอครับ 힘 있는 사람은 안 배워도 คน 돼요? ที่มีอำนาจไม่ต้องเรียนก็ได้เหรอครับ 아니요. ไม่ครับ 여러분 수학, ทุกท่านครับคณิตศาสตร์ 공학은 안 배워도 될지 모르지만 이건 배워야 อาจ 된다니까. จะไม่เรียนก็หมายถึงว่าฟิสิกส์เราอาจจะไม่เรียนก็ได้ แต่อันนี้เราต้องเรียน 그리고 전파해야 돼요. แล้วเราต้องเป่าประกาศครับ 뭘? 생명을, เป่าประกาศ 생명의 복음을. เป่าประกาศชีวิตแห่งข่าวประเสริฐ 그러니까 여러분들이 เพราะเป็นแบบนั้น 기루하는 정도가 아니라 내 마음속에 찔려서 내 것이 돼야 ไม่ใช่ 된다니까. เพียงแค่ได้ยินด้วยหู แต่พระวจนะต้องทิ่มแทงเข้าไปในใจของเราจนกลายเป็นของเรา 겨우 들은 걸 가지고 전파하는 것과 การที่เราเป่าประกาศจากแค่สิ่งที่เราได้ยินด้วยหูเท่านั้น 들어서 내 마음을 찔린 그걸 가지고 가서 전파하는 거랑 แต่กับการที่เราเป่าประกาศในสิ่งที่เราได้ยินด้วยหูและกระทบเข้ามาในใจของเรา 같아요? มันจะเหมือนกันไหมครับ 늘 비유를 들잖아요. เหมือนกับที่อาจารย์เปรียบเทียบมาโดยตลอด 쥐 전도사님이 한 번 때리는 거랑 กับการที่ผู้ช่วยเสียพิบาลจุ้ยต่อยทีหนึ่ง 바우 전도사님이 때리는 กับ 거랑 ผู้ช่วยเสียพิบาลบ่าวต่อยทีหนึ่ง 똑같이 한 대를 때렸는데 มัน 다르다니까. เป็นหนึ่งทีเหมือนกันแต่มันความรุนแรงมันไม่เท่ากัน 귀로 들어서 잠시 들은 거 가지고 전파하는 거랑 ฟังด้วยหูแล้วเอาสิ่งที่ได้ยินด้วยแค่หูนั้นไปเป่าประกาศ 들었는데 내 마음을 찔려. กับได้ยินแล้วมันทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 그 찔린 그걸 가지고 가서 전하는 เรา 거랑 เอาสิ่งที่ทิ่มแทงในใจของเรานั้นให้เป็นของเราและเป่าประกาศ 달라요. มันแตกต่างครับ 이건 육신적인 걸 얘기한 거고 영적인 건 또 다를 수 있어. เมื่อกี้พูดเนื้อหนังไปแต่ฝ่ายวิญญาณอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ 그리고 여러분 치유. แล้วอย่างเยียวยาครับ 여러분들이 이걸 몰랐다면 ถ้าเราไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ในบทน 여러분들이 옛날에 갖고 있는 상처, ำอดีตที่เป็นบาดแผลของเราที่เรามีอยู่ 여러분들이 옛날에 갖고 있는 영적 문제, ปัญหาฝ่ายวิญญาณในอดีตของเรา 평생 여러분들을 짐이에요, 짐. มันจะเป็นภาระให้เราตลอดทั้งชีวิตครับ 근데 이걸 깨달았다? แต่กับการถ้าเราตระหนักในสิ่งนี้ 짐이 아니요. มันจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไปครับ 여러분들이 살아가는 데 있어서 날개예요, มันจะ 날개. กลายเป็นปีกในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ 아멘. อาเมนไหมครับ 여러분들한테 이 과거의 내 영적 문제, 우리 가정의 문제, 모든 문제가
짐이 아니라 날개가 มัน 됐다니까요. จะกลายเป็นว่าปัญหาในอดีตทั้งหมดปัญหาส่วนตัวปัญหาฝ่ายวิญญาณปัญหาครอบครัวและสายตระกูลทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นปีกให้เราบินไปข้างหน้า 내가 저 비디오로만 찍지 않으면 내가 사실대로 좀 더 리얼하게 얘기를 할 จริง 텐데 ๆถ้าไม่มีการอัดวิดีโออาจารย์จะทำให้มันเรียลขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ได้แต่ว่าถ่ายอยู่ 그 예수님의 사역 속에 ในการทำภารกิจของพระเยซูคริสต์นั้น 오늘 누가 나오느냐? วันนี้ใครปรากฏตัวครับ 세례 요한이라는 사람이 나와요. คนที่ชื่อว่ายอห์นผู้ให้ปฏิสมา 이 세례 요한은 ยอห์นผู้ให้ปฏิสมานี้ 구약의 마지막 선지자예요. เป็นผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายในพันธสัญญาเดิมครับ 여러분 구약은요 ทุกท่านครับพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ 세례 요한까지가 구약이에요. มันจบลงที่ยอห์นผู้ให้ปฏิสมาครับ 그 세례 요한은 앞으로의 일을 내다본 자지 앞으로의 일이 성취된 완성을 보지 못하고 천국에 가는 사람이에요. ยอห์นผู้ให้ปฏิสมาคือคนที่เห็นถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ไม่ได้เห็นในอนาคตที่สำเร็จไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ไปแผ่นดินสวรรค์โดยที่เห็นล่วงหน้าเฉยๆครับ 구약의 마지막 성경인 말라기에서 엘리야로 표현된 사람이에요. เป็นคนที่ถูกอธิบายออกมาว่าเป็นเอลียาในพระธรรมมาราคี 근데 예수님이 직접 말씀하셨는데 แล้วพระเยซูตรัสด้วยตัวพระองค์เองนะครับว่า 여자가 낳은 자 중 가장 큰 자라는 칭찬을 받은 사람이에요. เขาเป็นคนที่ถูกชมเชยว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาคนที่เกิดจากหญิง 예수님의 출생의 예고를 먼저 한 사람이 누구냐? 세례 요한이에요. 세례 요한. เพราะว่าคนที่รู้ล่วงหน้าและผ่าประกาศล่วงหน้าถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนประสูติเนี่ยคือยอห์น 세례 예수님보다 6개월 전에 태어난 사람이에요. เพราะว่ายอห์นเป็นคนที่เกิดก่อนพระเยซู6 เดือนครับ 그럼 여러분 잘 알잖아요. 이 세례 요한은 왜 요한이라는 이름이 많은데 왜 세례 요한이냐? 예수님의 세례를 베푼 เหมือน 사람이에요. กับที่เรารู้คนที่ในพระคัมภีร์คนชื่อยอห์นมีเยอะมาก แต่ทำไมเราถึงเรียกเขาว่าเป็นยอห์นผู้ให้ปฏิสมาเพ 여러분 ราะเขาเป็นคนที่ปฏิสมาให้ปฏิสมาแก่พระเยซู 이 땅에 하나님이신 예수님은 세례를 베푸신 ท่า 분이라니까요. นครับลองคิดดูครับว่าเป็นมนุษย์ที่ให้ปฏิสมากับพระเยซูผู้เป็นพระเจ้า 그게 여자가 낳은 자 중 가장 큰 자 เพราะฉะนั้น 맞지. มันถูกต้องแล้วครับที่เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาผู้ที่เกิดจากหญิง 그럼에도 불구하고 이 사람은 예수님을 진짜 공경한 แต่ 사람이에요. ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็เป็นคนที่ให้เกียรติและยำเกรงพระเยซูครับ 선지자로 능력이 있으니까 사람들이 막 쫓아오는데 เขามีความสามารถเพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะมีผู้คนมากมายที่เดินตามเขา 자기는 앞으로 오실 예수 그리스도에 비하면 자기는 겨우 신발을 끈 정도 뺏기 매는 수준이 아니라는 거야. แต่ย้อนกลับพูดกับคนที่เดินตามเขาว่าถ้าเปรียบเทียบกับพระเยซูคริสต์ที่จะมาในอนาคตนั้นที่เสด็จมาแล้วนั้นแม้กระทั่งเชือกรองเท้าเขาก็ผูกให้ไม่ได้ 자기는 예수님이 오실 길을 예비하는 자라는 และ 거야. เขาบอกชัดเจนครับว่าเขาเป็นคนเตรียมทางให้กับพระเยซูเท่านั้น 예수님을 진짜 공경한 자야. เขาเป็นคนที่ยำเกรงพระเยซูจริงๆครับ 근데 그렇게 복을 받았지만 이 사람은요. แต่ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับการอวยพรขนาดนี้ 진짜 연약한 자였어요. แต่เขาเป็นคนที่อ่อนแอมากๆครับ 근데 어디서 연약했느냐? แต่ว่าอ่อนแอที่ไหน 하나님 앞에서. ต่อหน้าพระเจ้า 여러분 이 세례 요한이 어떻게 죽었는지 ทุก 알아요? ท่านรู้ไหมครับว่ายอห์นให้ปฏิสมาตายยังไง 목이 잘려가지고 เขาถูกตัดคอนะครับ 쟁반에 그 목이 올라가서 แล้วก็มีหัวของเขาเนี่ยวางไว้ที่ 쟁반. ถาด 왜 그렇게 죽으셨느냐? รู้ไหมครับว่าตายอย่างนี้ทำไม 세례 요한 당시에 เพราะในยุคสมัยของยอห์นผู้ให้ปฏิสมา 헤로드 왕이라는 사람이 กษัตริย์เฮโรด 자기 동생의 아내를 자기 부인으로 삼은 거야. เขาเอาภรรยาของน้องชายตัวเองมาเป็นภรรยาของตนเอง 엄청나게 잘못을 한 거지. นั่นหมายความว่าเขาทำผิดมหันต์ถูกไหมครับ 근데 세상의 사람들이 แต่คนในโลก 말을 못하는 거야. พูดไม่ได้ถูกไหมครับ 왜? 헤로드 왕이 워낙 힘이 เพ 있으니까. ราะว่ากษัตริย์เฮโรดมีอำนาจสูงสุด 그때 세례 요한이 แล้วในตอนนั้นครับ 정의롭게 ที่ยอห์นผู้ให้ปฏิสมา 이러면 안 된다. ไปพูดต่อหน้าว่าทำแบบนี้ไม่ได้ 그래서 마태복음 16장에 13절에서 20절에 보면 세례 요한이요, 엘리야요 이렇게 ก็เป็น 나오잖아요. เหตุผลที่ในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อ13เป็นต้นไปพูดว่าเป็นยอห์นผู้ให้ปฏิสมาเป็นเอลียาถูกไหมครับ 그때 그 세례 요한을 뭘로 표현하느냐? 정의로움의 대명사로 얘기를 하는 แล้ว 거예요. เขาก็พูดถึงยอห์นผู้ให้ปฏิสมาว่าเป็นผู้ที่
คุณธรรม 이 헤롯 왕한테 맞선 거라니까요. เขายืนต่อหน้ากษัตริย์เฮโรดนะครับ 모든 사람이 헤롯 왕이 잘못했음에도 불구하고 얘기를 못할 때 세례 요한이 왕 앞에서 얘기를 한 사람이에요. ในตอนที่คนทุกคนไม่สามารถปิดปากพูดได้ว่ากษัตริย์เฮโรดผิดแต่ยอห์นกลับพูดว่าคุณผิด 결국은 순교한 거예요. แล้วเขาก็มรณสักขีโดยการ 여러분 ตัดหัวครับ 누가 진짜 강한 자고 누가 진짜 순교할 수 있는 자인 줄 아세요? ทุกท่านทราบไหมครับว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดและสามารถมรณสักขีได้จริง 하나님 앞에서 내가 가장 연약한 자라고 고백하는 자가 순교하는 거예요. ๆ คนที่สามารถสารภาพต่อหน้าพระเจ้าได้ว่าข้าพระองค์เป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดนั่นแหละครับคือคนที่สามารถมรณสักขีได้ 내가 하나님 앞에서 가장 연약함을 고백할 때 ในตอนที่เราสารภาพถึงความอ่อนแอที่สุดต่อหน้าพระเจ้า 가장 강하다고 하는 사람 앞에서 강력 맞설 수 있는 사람이 하나님 앞에서 가장 연약한 사람이에요. คนที่สามารถที่จะยืนต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คือผู้ที่สารภาพและยอมรับว่าตนอ่อนแอที่สุดต่อหน้าพระเจ้า 하나님 앞에서 교회 앞에서 자신을 진짜 낮추는 사람이 사람 앞에서는 강해질 수 คนที่ 있다니까요. ต้อยต่ำลงต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าคริสตจักรเท่านั้นครับที่สามารถที่จะยืนหยัดต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ 이 세례 요한을 두고 예수님이 말씀하셨어요. แล้วพระเยซูก็พูดถึงยอห์นผู้ให้ปฏิสมาคนนี้แบบนี้ครับว่า 누구한테 말씀하셨느냐? พระองค์ตรัสกับใคร 요한의 제자들한테. ตรัสกับสาวกของยอห์นครับ 지금 세례 요한은 어디에 있는 거냐? 감옥에 있는 거야. ตอนนี้ยอห์นผู้ให้ปฏิสมาอยู่ไหนอยู่ในคุกครับ 아직 죽기 전에 ก่อนที่เขาจะตาย 순교당하기 전에 ก่อน 얘기해요 ที่ 지금. มันเป็นเรื่องราวก่อนที่เขาจะมรณสักขีนะครับ 그 요한이 제자들을 예수님한테 보낸 거야. แล้วยอห์นก็ส่งสาวกของเขาไปหาพระเยซู 아니 저분이 그리스도가 맞다면 ว่าถ้าผู้นั้นเป็นพระคริสต์จริง 자기가 옥에서 나와야 되는 거고 ๆ เขาก็ต้องออกจากคุกไป 이 문제가 해결돼야 되는 건데 และปัญหานี้ต้องได้รับการแก้ไข 그 문제가 아직 해결 안 되는 거야. แต่ปัญหามันไม่ถูกแก้ 그러니까 제자들도 의심을 하고 요한도 의심을 하는 มั 거야. นก็เลยกลายเป็นว่าสาวกก็ตั้งข้อสงสัยและยอห์นก็ตั้งข้อสงสัยเช่นกัน 그래서 오늘 4절 5절의 말씀이 뭐냐? เพราะฉะนั้นในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ในวันนี้กล่าวไว้ว่าอะไรครับ 예수님이 요한의 제자들한테 대답을 해주신 พระ 거야. เยซูตรัสกับเราคนที่เป็นสาวกของยอห์นครับ 당신이 그렇게 우리가 기다리던 메시아 그리스도가 맞냐? ว่าพวกเขาทูลถามพระองค์ครับว่าท่านคือคนที่จะมานั้นใช่ไหม 그때 예수님께서 하신 และ 말씀이 พระเยซูก็ตอบกลับไปแบบนี้ครับ 그게 뭐냐? 그게 5절이에요. คือข้อที่ 맹인이 보며 못 걷는 사람이 걷고 나병한 자가 깨끗해지고 못 듣는 자가 들으며 죽은 자가 살아나며 가난한 자에게 복음이 전파된다. 5 บรรดาคนตาบอดเห็นได้ คนง่อยเดินได้ บรรดาคนที่เป็นโรคเรื้อนหายสะอาด บรรดาคนหูหนวกได้ยิน บรรดาคนตายเป็นขึ้น คนยากจนทั้งหลายได้รับข่าวดี 이게 이사야 35장 5절 6절에서도 이미 예언한 อัน 말씀이에요. นี้คือพระวจนะที่ถูกพยากรณ์ไว้ในอิสยาห์บทที่ 35 ข้อ 5 ข้อ 6 ครับ 예수님이 오시면 이런 능력이 나타난다 ว่า 이거. เมื่อพระเยซูเสด็จมาจะเกิดการงานเหล่านี้เกิดขึ้น 예수님이 오시는 게 뭐냐? แล้วการที่พระเยซูเสด็จมา 여러분 예수님이 오시는 곳이 예수님이 계시는 곳이 하나님의 나라예요. นั่นหมายความว่าสถานที่ที่พระเยซูทรงสถิตทรงอยู่นั่นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้า 여기에 지금 예수님이 계시기 때문에 여기가 하나님의 เพราะ 나라라니까요. ในที่แห่งนี้พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ร่วมด้วยที่นี่แหละครับจึงเป็นแผ่นดินของพระเจ้า 근데 여기는 영원하지 않아. แต่ว่าที่นี่ไม่เป็นนิรันดร์ 여러분 여기서 지금 예수님을 믿은 우리의 믿음이 영원하면 영원한데 우리의 믿음 바깥에 나가면 또 흔들리잖아요. ความเชื่อของเราที่เราเชื่อถ้าเราเชื่อแบบจริงๆ มันไปถึงนิรันดร์ได้ แต่เมื่อเราออกไปเราหวั่นไหวอีก 그래서 천국에는 하나님이 예수님이 성령님이 우리와 영원히 함께 계시는 거야. เพราะฉะนั้นในแผ่นดินสวรรค์พระองค์พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงอยู่ร่วมกับเราเสมอจนถึงนิรันดร์กาล 그리고 오늘 요한의 제자들한테 뭐라고 말씀하셨느냐? และพระองค์ทรงตรัสกับเราสาวกของยอห์นว่าอะไรครับ 실족하는 자가 복이 있다 그랬어요. ผู้ใดไม่สะดุด 실족하지 아니하는 자가. ก็เป็นสุขแล้ว 여러분 실족하지 아니하는 자가 복이 있다는 말이 뭐예요? รู้ไหมครับว่ามันหมายความว่ายังไง 여러분 지금 세례 요한은 감옥에 있어요. ยอห์นอยู่ในคุกนะครับ 육신적으로 보면 이제 죽을 거예요. ถ้าดูในด้านเนื้อหนังเดี๋ยวเขาก็ตายครับ 그럼 육신적으로 보면 아 예수님 능력 없네. ถ้าเป็นแบบนั้นเนื้อหนังก็จะมองว่าพระเยซูไม่เห็นมีฤทธานุภาพอะไรเลย 아니 하나님이요 그리스도라면
เป็นพระเจ้าเป็นพระคริสต์ไหนบอกว่าเป็นพระเจ้าไง 구원자라며 เป็นพระผู้ช่วยให้รอดไง 자기 제자고 เป็นสาวกของเขา 자기를 증거하다가 감옥 속에 있는데 저거 하나 구원하지 못해? ยอห์นผู้เป็นติสมาเป็นสาวกของพระเยซูเป็นคนที่เป่าประกาศเรื่องราวของพระเยซูแต่กลับไม่ช่วย 저 지금 세상적으로 봤을 때 실족해 있는 자를 왜 구원하지 못해? ในด้านของเนื้อหนังนะครับก็จะเห็นว่าผู้ที่ขาดส่วนเหล่านั้นทำไมพระเจ้าหรือพระเยซูไม่ให้ความรอดกับเขา 여러분 반대예요, 반대. กลับกันครับ 세례 요한은 감옥에서 죽는 게 그게 복인 거예요. การที่ยอห์นตายในคุกนั่นแหละพระพร 우리 육신적으로는 이해가 안 되지요. เนื้อหนังเราเข้าใจไม่ได้ถูกไหมครับ 아, 내가 복음을 위해서 내가 그리스도를 위해서 내가 살았는데 ใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐเพื่อพระคริสต์ 그럼 나한테 세상이 원하는 명예도 주고 힘도 주고 다 줘야지. ถ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าก็ต้องให้อำนาจให้ชื่อเสียงในโลกด้วยสิ 반대로 죽어요. แต่กลับกันต้องตาย 근데 그게 여러분 แต่ 복이라니까요. นั่นแหละครับคือการเป็นสุข 그건 새 생명이 들어간 자만 이해할 수 มี 있는 แค่คนที่ 거예요. มีชีวิตใหม่เท่านั้นที่เข้าใจ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 진짜 구원받아서 타락이 뭔지 창조가 뭔지를 믿는 이 사람만이 이해할 수 있는 말씀이 이 เป็นพระว 말씀은 จนะที่มีเพียงแค่คนที่ได้รับความรอดเข้าใจในความเสื่อมและเข้าใจในการทรงสร้างจริง ๆ ที่จะเข้าใจได้ 그러고 나서 แล้วหลังจากนั้น 이 요한의 제자들이 가고 난 다음에 무리에게 หลังจากที่สาวกของยอห์นนั้นได้จากไปแล้ว พระองค์ทรงตรัสแก่ฝูงชนครับ 이 요한에 대한 말씀을 하신 거예요. ที่พูดถึงเรื่องราวของยอห์น 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 이 세례 요한이 여자가 낳은 줄 중에 가장 큰 자다. ว่าเขาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาผู้ที่เกิดจากหญิง 근데 이 세례 요한이 주로 어디서 살았느냐? 광야에서 แล้ว 살았어요. ยอห์นใช้ชีวิตที่ไหนส่วนใหญ่เขาใช้ชีวิตที่ถิ่นทุรกันดารนะครับ 이 광야에서 세례 요한이 살았다는 건 뭐예요? การที่ยอห์นผู้เป็นปฏิสมาใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดารหมายความว่าอะไรทราบไหมครับ 광야는 아무것도 할 수 없는 곳이에요. ถิ่นทุรกันดารคือสถานที่ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย 하나님을 바라보지 않으면 살 수가 없는 ถ้า 곳이에요. ไม่มองไปที่พระเจ้ามีชีวิตอยู่ไม่ได้ 하나님은 그 세례 요한이 광야에 살도록 하셨다니까요. แล้วพระเจ้าให้ยอห์นใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดาร 예수님이 십자가에서 죽으셔야 되는 것처럼 เหมือนกับที่พระเยซูต้องตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ 세례 요한은 광야에서 힘들게 살아야 되는 역을 맡은 ยอห์น 거예요. ก็ทำหน้าที่ที่ดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากในถิ่นทุรกันดาร 하나님이 그걸 세례 요한을 믿고 세례 요한에게 그 사명을 맡기신 พระเจ้า 거예요. เชื่อใจยอห์นผู้เป็นปฏิสมาจึงให้หน้าที่นี้กับเขา 그런 세례 요한과 세례 요한의 제자들한테 얘기하신 게 아니라 그 자리에 모인 무리들한테 예수님이 하신 แต่ 말씀입니다. พระเยซูไม่ได้พูดกับยอห์นหรือสาวกของเขานะครับแต่กำลังพูดกับฝูงชนที่อยู่ตรงนั้น 그게 뭐냐? แล้วพูดถึงอะไร 그게요. 갈대와 부드러운 옷이에요. คือต้นอ้อและเสื้อผ้าหรูหราครับ 여러분들이 본문을 가서 ล 읽어보시라니까요. องกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์นี้ใหม่ดู 흔들리는 갈대, ต้นอ้อที่สั่นไหว 부드러운 옷 때문에 광야에 갔느냐 이렇게 비유를 든 거예요. หรือเพราะเครื่องนุ่มห่มผ้าเนื้อดี 갈대는 뭐냐면 왕의 상징이에요. ต้นอ้อนะครับมีความหมายถึงกษัตริย์ 그게 그때 당시에 로마 동전에 그게 들어가 있어요. เพราะว่ามันอยู่ในเหรียญของโรมในยุคนั้น 부드러운 옷은 뭐냐? ส่วนเสื้อผ้าเนื้อดี 부드러운 옷을 입고 있는 사람일수록 돈과 힘이 있는 사람이에요. ยิ่งเป็นคนที่เสื้อผ้าเนื้อดีแค่ไหนเขาจะเป็นคนที่มีอำนาจและมีเงินเยอะ 그러니까 갈대와 부드러운 옷은 돈과 권력을 의미하는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกถึงเงินและอำนาจ 그 힘든 광야에 돈과 권력 때문에 간 게 아니라 กับ 이거예요. พระเยซูกำลังจะบอกว่ายอห์นไม่ได้ไปถิ่นทุรกันดารเพื่ออำนาจและชื่อเสียง 어려운 걸 알고 가야 되는 거고 갔어야 되는 แต่ 거예요. รู้ว่าลำบากแต่ก็ต้องไป 이해가 돼요? เข้าใจไหมครับ 광야를 돈을 벌기 위해서 권력을 얻기 위해서 안 맞는 ไป 거예요. ถิ่นทุรกันดารเพื่อที่จะมีเงินเยอะเพื่อที่จะมีอำนาจมันไม่ถูกครับมันไม่ make sense 하나님이 여러분들을 세상에 보낸 것은 การที่พระเจ้าส่งเราไปในโลก
세상과 죽음을 이해하기 เพื่อให้ 위해서예요. เราเข้าใจโลกและความตาย 그래서 เพราะฉะนั้น 마지막에는 예수님이 말씀을 누구한테 했느냐? 귀 있는 자에게 และสุดท้ายพระเยซูทรงตรัสกับใครตรัสกับผู้ที่มีหูครับ 한마디로 귀 있는 자는 깨닫게 해야 되는 귀 있는 자가 깨달아야 되는 내용이 뭐냐? หรือเนื้อหาของผู้ที่มีหูต้องตระหนักคืออะไร 천국은요 침노하는 자의 것이라 했어요. แผ่นดินสวรรค์เป็นของผู้ที่ยึดครองครับ 여러분 천국은 침노하는 자의 것이라는 게 뭐냐? มันหมายความว่ายังไง 침노는 좀 부정적인 말이에요. จริงๆมันเป็นคำพูดที่ดูเป็นด้านลบถูกไหมครับ 좀 잘못을 통해서라도 뭔가를 빼앗는 것을 얘기하는 แบ 거예요. บว่าเป็นการแย่งชิง 근데 그런 의미가 아니라 แต่ว่าไม่ได้มีความหมายแบบนั้นนะครับ 쉽게 얘기해서 여러분 천국은 침노하는 자라고 했을 때 여러분 쉽게 깨달으려면 돌아온 탕자 얘기 알지요? ถ้าเราอยากจะเข้าใจในพระวจนะนี้นะครับเรารู้เรื่องของบุตรหลงหายไหมครับ 아직 유산을 받을 수 있는 자격도 안 되고 유산을 받으면 안 되는데 유산을 받아가지고 나갔어. อยู่ในตำแหน่งและหน้าที่และอยู่ในเวลาที่ไม่สามารถรับมรดกได้ แต่เขาก็รับมรดกนั้นออกไป 자기 생각에는 아버지의 유산을 갖고 나가면 자기가 엄청나게 잘 살 수 있을 เขา 거라고 ก็ 생각했어. คิดว่าถ้ารับมรดกของพ่อและออกไปนั้นเขาจะมั่งคั่งมากและกลับมา 근데 세상에 나가보니까 너무 힘들어. แต่พอออกไปในโลกเป็นไงครับเหนื่อยมาก 그래서 그 돈을 다 탕진했어. แล้วก็เสียเงินทั้งหมด 이제 먹을 게 없어. ไม่มีอะไรกิน 먹을 게 없어 돼지가 먹는 걸 먹어. และเพราะไม่มีอะไรกินก็เลยไปกินแย่งอาหารหมูกิน 그때서야 비로소 깨달은 거야. แล้วตอนนั้นจึงตระหนัก 아 아버지를 떠난 게 이게 아버지를 떠나서는 이렇게밖에 살 수 없는 나구나. ว่าเรานั้นเป็นตัวตนที่ถ้าปราศจากพ่อแล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 아버지와 함께 있을 때는 먹는 거는 늘 부담 없이 먹었는데 เพราะว่าในตอนที่อยู่กับพ่อนั้นเขาไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากเรื่องอาหารเลย 이젠 돌아가고 싶다. งั้นเขาอยากจะกลับไป 근데 내가 잘못한 게 있으니까 แต่ว่าเพราะเขามีสิ่งที่เขาทำผิดอยู่ 나는 돌아가면 아들로 돌아가는 게 아니라 노예 종으로 가야 되겠다. งั้นถ้าเรากลับไปเราจะไม่กลับไปเป็นลูกเราจะกลับไปเป็นทาส 회개한 거죠, 회개. กลับใจถูกไหมครับ 이게 여러분 진짜 회개예요. เนี่ยแหละครับกลับใจจริง 그러면서 실제 그 회개를 가지고 아버지께로 간 거야. ๆ แล้วก็เอาการกลับใจเนี่ยแหละครับไปต่อหน้าบิดาของเขา 나는 가서 종으로 살겠다. ว่าผมจะใช้ชีวิตเป็นทาส 근데 아버지께서 แต่พ่อบอกว่าอะไรครับ 그 돌아오는 아이를 위해서 잔치를 베풀어 준 거야. เตรียมงานเฉลิมฉลองให้กับลูกชายที่กลับมา 이게 천국은 침노하는 자의 것인 거예요. นี่แหละครับคือคำว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนที่พยายามเข้ายึดครอง 자신이 보기에는 내가 너무 잘못했는데 ในมุมของเราผิดมหันต์เลยครับ 돌아간다는 게 사실은 힘들죠. จริงๆการที่เราจะกลับไปทั้งที่เรารู้ว่าเราผิดมันยากถูกไหม 그럼 그렇다고 안 돌아갈 거예요? แล้วถึงแม้ว่ามันยากเราจะไม่กลับไปเลยครับ 안 돌아가면 그게 죽음이요 지옥인데 ถ้าไม่กลับไปนั่นแหละตายแล้วนรก 잘못한 거 알고 뻔뻔한 거 알면서도 เรา 가는 รู้ 거예요. ว่าเราผิดเรารู้ว่าการที่เราเดินกลับไปแบบนี้คือความหน้าด้าน อันนี้เราก็รู้ 그때 세상의 사람들은 손가락질 하겠죠. แล้วคนในโลกก็จะชี้หน้าด่าเรา 저거 아버지를 떠나가지고 지가 뭘 하겠다고 하더니 저렇게 됐다고. ว่าดูเป็นไงเจ๊งแค่ไหนบอกว่าเอามรดกของพ่อไปเพื่อที่จะรุ่งสุดท้ายเป็นยังไงดูดิ 저거 뻔뻔하게 어떻게 아버지한테 돌아가냐고. หน้าด้านจริงๆที่กลับไปหาพ่อ 여러분 돌아온 탕자 얘기가 아니라 우리 얘기일 수도 นี่ 있잖아요. ไม่ใช่เรื่องของบุญน้อยหลงหายมันเป็นเรื่องเรา 그럼 안 돌아갈 거예요? แล้วเราจะไม่กลับไปเหรอครับ 뻔뻔하고 미안하고 할 말은 없지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเรารู้สึกขอโทษเสียใจและรู้ดีว่ามันคือความหน้าด้าน 그래도 돌아가야지. แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเราก็ต้องกลับไป 소망은 천국밖에 없는데 เพราะความหวังมีแค่แผ่นดินสวรรค์เท่านั้น 반대로 그 천국이 아니면 지옥인데 เพราะว่าตรงข้ามของแผ่นดินสวรรค์คือนรก 이게 여러분 천국은 침노하는 자의 것이 된 뜻이에요. เนี่ยแหละครับคือความหมายของคำว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนที่พยายามเข้ายึดครอง 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 자 결론 สรุปครับ 지극히 ผู้ 작은 자. ที่เล็กน้อยที่สุด 근데 여기에 또 하나 뭐가 나오냐면 장터와 장례놀이가 나와요. ในนี้ก็มีการละเล่นของงานแต่งและงานศพด้วยครับ 장터에서 어린아이가 피리를 불어. ที่ในตลาดนั้นเขาได้ทำการเป่าปี 그 피리를 불면 뭐예요? แล้วบ่งบอกถึงอะไรครับ 그냥 즐겁게 막
세상은 즐겁게 노는 ก็ 거잖아요. เล่นอย่างสนุกสนาน 그럼 저쪽에서 막 박수를 치면서 와야 이게 이제 맞는 건데 แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ต้องตบมือหาเรามันถึงจะถูก 피리를 부는데 เป่าปีอยู่ 박수 치는 사람이 아무도 없어. แต่ไม่มีใครตบมือเลย 어린아이들이 막 흉내 내면서 하는 거예요. 흉내. ก็คือเด็กเล็กเนี่ยเขาพยายามลอกเลียนแบบ 흉내는 뭐예요? ลอกเลียนแบบคืออะไรครับ 진짜가 아니잖아요. ไม่ใช่ของจริง 근데 꼭 진짜처럼 하는 게 흉내 내는 거잖아요. แล้วการลอกเลียนแบบหรือการแสดงนั้นคือการทำให้เหมือนเป็นของจริง 어린아이가 어른처럼 막 피리를 부는 거예요. ว่าเด็กเล็กเนี่ยเป่าเหมือนผู้ใหญ่เป่า 그럼 막 사람들이 와서 막 같이 춤추면서 노는 것처럼. แล้วทำเหมือนกับว่าทุกคนจะมาวิ่งเต้นโลดกับเขา 여러분 어렸을 때 소꿉장난 해봤잖아요. ตอนเด็กเราเคย 소꿉장난. เล่นไหมครับ 남자는 아버지 역할, พ่อเด็กผู้ชายก็รับหน้าที่เป็นพ่อ 엄마는 여자 역할. เด็กผู้หญิงก็จะรับหน้าที่เป็นแม่ 그 어린 남자애가 역할이 뭐예요? แล้วหน้าที่ของเด็กผู้ชายคนนั้นคืออะไร 아버지 역할이잖아. ทำการแสดงเป็นพ่อ 그럼 이쪽에서부터 이제 술 취하고 들어오는 งั้ 거야. นเขาก็จะเดินเข้ามาจากประตูนู้น เอ้ย แล้วก็ 문 열어, 문 열어. แล้วก็บอกว่ามาเปิดประตู 어린애가 그렇게 한다니까요. แล้วเด็กก็จะลอกเลียนแบบนี้ 흉내 내는 거잖아요. คือการแสดงถูกไหมครับ 누구 흉내? 누구 흉내? แสดงเป็นใคร 아버지 흉내? แสดงเป็นพ่อ 옆집 아저씨 흉내 내는 อ๋อ 거야. แสดงเป็นลุงคนข้างบ้าน 그 엄마는 แล้วแม่ล่ะครับ 여자 꼬마아이가 엄마 노릇 하잖아요. เด็กผู้หญิงเล็กๆ ก็จะทำตัวเป็นแม่ 야야야 또 술 먹고 บอก 들어왔어. ว่า 매일 กินเหล้า 술이야 กลับ 매일 มา 술. กินเหล้าทุกวัน 그 어린아이가 하는 말이에요? แล้วมันเป็นคำพูดที่เด็กพูดไหมครับ 엄마가 เพราะแม่เขาพูด 옆집 아줌마가 했던 แล้วก็มา 거잖아요. ข้างบ้านพูดเขาก็เลยเอามาลอกเลียนแบบ 그게 흉내내는 นั่น 거니까. แหละครับคือการแสดง 근데 แต่ว่านะครับ 여러분 이게 흉내인데요. 흉내로 끝나는 게 อัน 아니라니까요. นี้เป็นการแสดงแต่มันไม่จบลงที่การแสดงนะครับ 어린아이가 어른의 흉내를 낼 정도면 얼마나 상처가 됐으면 그게 자연스럽게 어른처럼 그렇게 행동을 하단 การ 말이에요. ที่เด็กแสดงแบบนั้นแสดงออกมาแบบนั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาได้รับได้เห็นได้เรียนรู้มันเป็นบาดแผลขนาดไหน 근데 여러분 그 흉내가 나중에 진짜가 돼요. และการแสดงที่เคยเล่นตอนเด็กอนาคตจะเป็นตัวเขาครับ 이걸 모르면 ถ้าไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ 어릴 때 흉내 어른들의 흉내를 냈던 그 사람이 똑같이 어른이 되면 그 เด็กเหล่านั้นที่เคยแสดงเป็นผู้ใหญ่ในตอนเด็กเมื่อเขาโตขึ้น 실제로 하고 เขา 있다니까. ก็จะทำแบบนั้นจริง 그래서 여러분 우리가 복음만으로 말씀만으로 들어와야 되는 ๆนั่นเป็นเหตุผ 이유예요. ลที่เราต้องเข้ามาอยู่ในข่าวประเสริฐและเข้ามาอยู่ในพระวจนะ 장례도 마찬가지. 장례도 งานศพก็เช่นกัน 장례 놀이를 하면 막 어이구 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 막 하면 저쪽에서 막 울어야 되는데 ถ้าเล่นเป็นงานศพงั้นถ้าเราร้องไห้ตรงข้ามเราก็ต้องร้องไห้เหมือนกัน 근데 이 의미가 뭐예요? 장터는 세상이고 แต่มีความหมายถึงอะไรหมายถึงโลก 장례는 뭐예요? แล้ว 죽음이요. งานศพบ่งบอกถึงความตาย 여러분 세상과 죽음에 대해서 이해를 한 인생을 살아야 ทุก 돼요. ท่านครับเราต้องดำเนินชีวิตในโลกโดยที่เข้าใจโลกและความตาย 세상을 알지 못하고 죽음을 알지 못한 그 생명은 살아있는 게 아니라니까요. ชีวิตที่ไม่รู้จักโลกไม่เข้าใจความตายอย่า 그냥 ไม่เรียกว่ามีชีวิตครับ 그래서 그 삶은 어떤 사람이 처이처이예요. 그냥 มั 아무 น 생각 ก็เลยกลายเป็น 없다니까. ชีวิตเฉยๆไม่มีอะไรเลย 그 나중에 끝에서는 후회야 헛된 것밖에 안 และ 남는 พอ 거예요. จนจบชีวิตของเขาเขาก็จะมีหลงเหลือเพียงแค่ความเสียใจทีหลัง 여러분 세상에 살면서 세상이 뭔지 ทุกท่านครับเราใช้ชีวิตในโลกแล้วโลกคืออะไรครับ 생명을 갖고 살면서 생명을 알려면 죽음이 뭔지 알아야 ใน 된다니까. เราใช้ชีวิตงั้นในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องรู้ครับว่าความตายคืออะไร 다른 말로 하면 여러분들이 무엇에 반응하면서 살 거예요? ถ้าเราพูดเป็นอีกประโยคนึงคือ เราจะดำเนินชีวิตที่ตอบสนองต่ออะไรครับ 두 가지밖에 없어요. มีแค่สองอย่าง 세상에 반응하느냐, ตอบสนองกับโลก 하나님 말씀에 หรือ 반응하느냐. ตอบสนองในพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분들의 삶에 반응하는 게 어디가 더 크냐 이거예요. เราชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเรานั้นตอบสนองต่ออะไรมากกว่ากัน 세상에 사니까 세상에도 반응해야 되는데 ใช้ชีวิตในโลกแน่นอนเราต้องตอบสนองต่อโลก 그 세상을 이기려면 하나님한테 더 크게 반응이 돼야 세상을 정복하는 แต่ 거예요. ถ้าเราจะเอาชนะโลกและพิชิตโลกเราต้องตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้ามากกว่าตอบสนองต่อโลก 하나님 말씀 들으면 아무런 반응이 없어. ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อน
세상의 소식을 들으면 반응이 돼. แต่พอได้ยินเรื่องของโลกปุ๊บเราตอบสนองทันที 그 여러분 그건 죽어가는 삶이에요. นั่นหมายความว่าชีวิตเรากำลังตายอยู่นะครับ 살아가는 삶은 뭐냐? ชีวิตที่ดำเนินชีวิตคืออะไร 세상의 반응은 창고. การตอบสนองต่อโลกนั้นคือการอ้างอิง 하나님의 말씀이면 적극적으로 따라가는. แต่พอเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าเราตอบสนองโดยการเดินตามทันที 그게 이 안으로 들어가는 거예요. นั่นแหละครับคือการเข้าไปอยู่ในนี้ 그럼 어떤 현상이 일어나느냐? ถ้าเป็นแบบนั้นจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นรู้ไหมครับ 이제 내 주변의 사람들이 나에게 반응하는 มัน 거예요. จะกลายไปว่าคนรอบตัวเราจะตอบสนองต่อเรา 내가 하자는 대로, 내가 가는 대로 따라오게 돼 있다. เขาจะตามที่เราทำตามที่เราพูด 지극히 작은 자이라는 뜻이 뭐냐 이게 ความห 의미가. มายของผู้ที่เล็กน้อยที่สุดเนี่ยคืออะไร 여러분 여기 안 적었지만요. ทุกท่านครับในหัวข้อไม่ได้เขียนไว้นะครับ 천국에서 극히 작은 자라도 그보다 큰이라예요. คือประโยคนี้ครับผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ก็ยังใหญ่กว่า 그보다는 누구냐? 세례 요한이라니까. ผู้นั้นคือยอห์นผู้เป็นปฏิสมาครับ 세례 요한보다 누가 이 땅에서 천국에서 큰 자가 되느냐? ใครจะเป็นคนที่ใหญ่กว่ายอห์นในแผ่นดินสวรรค์ 여러분 아까 얘기했잖아요. 세례 요한이 누구냐? เหมือนกับที่พูดไปยอห์นผู้เป็นปฏิสมาคือใคร 예수님을 세례를 주고 คนที่ให้ปฏิสมาพระเยซู 많은 사람들이 따라다녔던 사람이 세례 และเป็นคน 요한이에요. ที่มีผู้คนมากมายเดินตามเขา 근데 그 세례 요한보다 แต่มากกว่ายอห์นผู้ให้ปฏิสมานี้ 천국에서 큰 자가 누구냐? ใครเป็นคนที่ใหญ่กว่าในแผ่นดินสวรรค์ 작은 자예요. 작은 자. คน 그것도 เล็กน้อย 지극히 작은 ใน 자. แผ่นดินสวรรค์ครับ 지극히 작은 자가 누구냐? คนที่เล็กน้อยที่สุดคือใคร 세상에서 버림받은 사람이에요. คนที่โลกทิ้งครับ 죄인이에요. 죄인. คือคนบาป 병든 자예요. คนป่วย 사람들로부터 취급받지 않았던 세리라는 직업을 가진 คน 자예요. ที่มีอาชีพเก็บภาษีที่คนในโลกมองว่าไม่เป็นมนุษย์ 이런 사람들이 คนเหล่านี้ 그리스도께 선택을 받아서 ได้รับการทรงเลือกของพระคริสต์ 하나님의 나라의 일을 이루는데 쓰임 받아. และถูกใช้ในการทำให้อาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ 이 사람들이 여러분 천국 가면 세례 요한보다 크다는 คนเหล่า 거예요. นี้เลยครับเมื่อเขาไปอยู่แผ่นดินสวรรค์นั้นเขาจะยิ่งใหญ่กว่ายอห์น 그게 무슨 얘기예요? แล้วมันหมายความว่ายังไง 우리 같이 연약한 자들, 우리 작다라고 하는 우리들에게 하나님이 หมายความว่าเราที่บอกว่าเราเป็นผู้ที่เล็กน้อย 우리에게 소망을 주신 พระเจ้า 거라니까요. ให้ความหวังกับเราอยู่ 이게 위로가 아니라 사실이라고요. อันนี้ไม่ได้เป็นคำปลอบแต่มันคือความจริง 다른 말로 하면 이 지극히 작은 자의 의미가 뭐냐 말이에요. ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งความหมายของคำว่าผู้ที่เล็กน้อยที่สุดนั้นคืออะไรครับ 이 사실 속에서 그리스도의 지체가 되는 교회의 지체가 되는 자리에 있는 자가 지극히 작은 자요. 그 자를 통해서 하나님의 나라를 이루시겠다는 ผู้ 거예요. ที่เป็นพระกายของพระคริสต์หรือเป็นผู้ที่เป็นกายของคริสตจักรที่รู้จักความจริงในเรื่องเหล่านี้แหละที่เขาจะมีส่วนในการทำให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นมาตั้งอยู่ 이 하나님의 말씀의 성취에 참여된 자들이 ผู้ที่เข้าร่วมอยู่ในการงานที่พระเจ้าจะทรงทำ 이 삶을 살다가 천국에 간 자들이 และผู้ที่ดำเนินชีวิตแบบนั้นและไปแผ่นดินสวรรค์ 천국에서는 그 성취를 한 사람이기 때문에 성취를 바라보다가 죽은 세례 요한보다 크다는 거예요. เพราะเขาเป็นผู้ที่อยู่ในการสำเร็จของพระวจนะเขาจึงยิ่งใหญ่กว่ายอห์นที่ได้แค่มอง 아멘. 우리한테 위로를 주신 것이 พ 아니라 ระเจ้าไม่ได้ปลอบเรานะครับ 사실적인 하나님의 뜻과 계획을 우리에게 알려주시는 พระ 거예요. เจ้ากำลังบอกถึงแผนการและน้ำพระทัยที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแก่เราอยู่ 거기에 쓰임 받은 대표적인 사람이 แล้ว 누구예요? หนึ่งในตัวอย่างในเรื่องนี้คือใครครับ 그게 예수님의 제자들이에요. นั่นคือเหล่าสาวกของพระเยซูครับ 거기에 가장 쓰임 받은 사람이 แล้ว 베드로예요. คนที่ถูกใช้เยอะที่สุดในนั้นคือเปโตร 그 사람들이 작은 자였지, เขาเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุด 연약한 เป็น 자였지, คนที่อ่อนแอ 대단하고 훌륭한 자였어요? หรือเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะครับ 아니요. ไม่ครับ 우리는 하나님 앞에서 누구보다도 가장 연약한 자가 돼요. สำหรับเราแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그 เรา 연약 ต้องเป็นผู้ที่เล็กน้อย 연약한 자의 그 표정이 뭐냐? แล้วหมายสำคัญของผู้ที่อ่อนแอคืออะไร 자세가 뭐냐? ท่า
ท่าทีคืออะไร 여러분, 내가 연약하다고 믿는 사람은 하나님 말씀에 집중하게 돼 있어요. สำหรับคนที่ยอมรับนะครับว่าเราเป็นผู้ที่อ่อนแอเขาจะจดจ่อในพระวจนะครับ 내가 연약한데 เพราะเราอ่อนแอ 하나님 말씀에까지도 집중을 못한다. แต่เราบอกว่าเราอ่อนแอแต่จดจ่อพระวจนะไม่ได้ 그건 연약한 게 아니라 นั่นไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอครับ 재앙 상태에 있는 นั่นหมายความว่า 거예요. อยู่ในหายนะ 내가 진짜 연약함을 깨달으면 하나님 말씀에 집중할 ถ้า 수밖에 เรา 없는 ตระ 거예요. หนักในความอ่อนแอของเราจริงๆ เราจะจดจ่ออัตโนมัติครับ 여러분의 얼굴의 모양을 선택할 수는 เรา 없잖아요. ไม่สามารถเลือกหน้าตาเราได้ถูกไหมครับ 여러분이 태어나면서 내 얼굴 모양을 이렇게 좀 만들었으면 좋겠다 하고 선택할 수 있어요? เพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมามีใครเลือกหน้าตัวเองเกิดไหมครับ 여러분 얼굴 모양은 절대 여러분들이 선택할 수 รู 없어요. ปหน้าเราไม่สามารถเลือกได้ 근데 얼굴 표정은 선택할 수 있어요. แต่ว่าสีหน้าเราเลือกได้ 모양이 이쁜 것보다 더 중요한 게 뭐냐? สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าหน้าตาที่สวยหรือหล่อนะครับคืออะไร 얼굴 ครับ 표정이 이뻐야 돼. คือสีหน้า 얼굴 표정은 뭘로 보고 할 수 แล้ 있느냐? วสีหน้าเรารู้ได้โดยผ่านอะไรครับ 말씀을 들을 때 반응이 되면 เมื่อ 얼굴 มี 표정이 การ 밝아지는 거예요. สนองต่อพระวจนะสีหน้าของเราจะดีขึ้นแน่นอน 그 얼굴 표정이 여러분들의 얼굴 모양이 되는 거예요. แล้วสีหน้าของเราจะกลายเป็นรูปหน้าของเราครับ 어떻게 운 좋게 얼굴 모양은 잘 갖고 태어났는지 모르지만 ไม่รู้หรอกครับว่าดวงดีแค่ไหนหน้าตาก็เลยเกิดมาหล่อหรือสวย 말씀에 집중하지 못하면 แต่ถ้าจดจ่อในพระวจนะไม่ได้ 얼굴 표정은요 점점 어두워져요. สีหน้าจะค่อยๆมืดเป็นเรื่อยๆครับ 그러면 얼굴 모양이 ถ้า 이상해져요. เป็นแบบนั้นรูปหน้าก็จะเพี้ยนตาม 여러분 말씀이 얼굴로도 나타난다니까요. เพราะฉะนั้นขอให้พระวจนะปรากฏออกมาในหน้าเราครับ 그래서 여러분 얼굴 표정이 말씀으로 인해서 밝아져야 เพราะฉะนั้นเพราะว่าหน้าของเราต้องมีสีสันขึ้นโดยผ่านพระวจนะ 여러분의 그 얼굴 표정에 반응해서 여러분들한테 따라온다니까 ผู้ 사람들이 คนก็จะตอบสนองต่อสีหน้าเราเนี่ยแหละครับ 그 사람한테 복음을 전하는 거예요. แล้วเราก็เป่าประกาศกับคนที่มีการตอบสนองนี้ 거기에 하나님 나라가 이루어지는 แล้ว 거예요. ในนั้นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้าถึงจะมาตั้งอยู่ 그 일에 쓰임 받은 아주 지극히 작은 자가 세례 요한보다 큰 거예요. และผู้ที่ถูกใช้ที่เล็กน้อยที่สุดเหล่านั้นแหละครับที่ยิ่งใหญ่กว่ายอนผู้ให้บัพติศมา 이 말씀을 귀로 듣지 ข 말고 อให้อย่าฟังพระวจนะนี้ด้วยแค่หู 마음에 찔리기를 แต่ 원합니다. ขอให้พระวจนะนี้ทิ่มแทงในใจของเรา 하나님 앞에 끝까지 쓰임 받는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพ 축복합니다. รในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะถูกใช้ต่อหน้าพระเจ้าจนถึงที่สุด 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리를 지극히 작은 자로 불러주시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่ทรงเรียกเราให้เป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุด 하나님 나라를 이루는데 귀하게 쓰임 받는 귀한 자들 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เรานั้นจะเป็นผู้ที่สำคัญที่ถูกใช้อย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าพระองค์ 이 말씀이 한 주간 동안 우리 현장에서 살아 성취되는 승리의 말씀이 되게 하여 ขอให้พระว 주옵소서. จนะเหล่านี้จะเป็นพระวจนะแห่งชัยชนะที่เราจะมีชัยชนะตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ด้วย 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.